ด้วยหน่วยกีฬาที่1น่าจะเป็นวิไลพยาบาลหน่วยกีฬาที่2น่าจะเป็นโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้าหยุดซอยเท้าไว้หน่วยกีฬาที่3หน่วยกีฬาที่4โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ฮะนี่ฮะเป็นไงฮะตามได้หน่วยกีฬาที่5นะโรงพยาบาลอภากรเกียรติวงศ์